ยุงวงช้างกำลังก่อตัว2 ลูกสวยงามมากได้เห็นมาครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3ก่อตัวอยู่หน้าเกาะตะลุเตาห่างจากฝั่งประมาณ3 ไมล์ทะเลรัศมีประมาณ30 เมตรเอาละครับเลิกเลยครับ2 ลูกดูรอบข้างนะครับฝนตก หมดแรงครับ ฝนตกทั่วเลยครับฝนตกทั่วทิศเลยวันนี้ก็ยังถ่ายยังอยู่นี่ครับลูกปลาที่ตกได้เมื่อตะกี้ เตรียมตัวกลับบ้านแล้วเก็บเป็ดหมดแล้วสวยเลยนะเป็นเกลียวเล็กเลยอ่ะท้ายเรือกำลังนั่งจิบเบียร์เย็นๆเฮ้ยอย่าถ่ายย้อนใส่เรือน้องเรือคนนี้สัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงบ้างถ้าคุณจัดกำลังจะกินอะไรกินข้าวแล้วเหรอคุณจิ้มอ่ะเอาเบียร์มานั่งกินข้าวด้วย คุณจิ้มกินเบียร์เหรอ เล็บมาเล็บยังเลยยังไม่กินเบียร์เมนูก่อนกลับบ้านปลาทอดไก่เอาปลาผัดไก่ผัดเครื่องแกงนี่ครับเป็นอินโตเตอร์ไม่ใช่อินโตนะครับอินเตอร์เพิ่งถอยมาไม่กี่วันกำลังลากเหยื่อปลอมอยู่พายุงวงช้างเริ่มหายไปแล้วนะครับเหลือแต่พายุอะไรไม่รู้ คนนี้ก็จะมากินข้าวโอ้กินใหญ่เลย